try to volunteer นะกายกรรมล้วนいただきます。ไปกันกูเฮ้ยยูไปโกนกดที่กู This is one day in PSU. Let's begin โอเค มาเนี่ยน้อง มาเลยครับไอ้น้อง นั่งเลยนักแสดงเหี้ย นี่นะครับคนที่บอกให้ใส่ชุดสุด ใส่ครับอาจารย์พี่นายครับว่า พิมพ์อย่างนั้นจริงเหรอเนาะ This must be protected in different โอเคแล้วเพื่อน It will give you the chance as well นะ to cook อ่ะ yeah try to volunteer นะ โอเค ขอทุกจานเนี่ยไม่มีใครกินข้างหลังเขากินกันแล้ว มันดึงแบบนี้กับแบบไหนวะแบบผักเหรอ ก็เป็นอะไรดิอย่าก็เป็นอะไรอย่ายับ เยอะ and enjoy อร่อยครับผม ขอเบิ้ลได้ไหมครับ อะไรนะ ขอเบิ้ลได้ไหมครับ โอ้ขอเบิ้ล ตั้งกล้องไม่เป็นบุญผลิตเลยเยอะกูนี่จะชวนที่อร่อยที่สุดไม่แดดเนี่ยก็จะมาแล้ว สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำซอสนะฮะ ซอสเจเนียน่านะครับ จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะฮะไม่เงียบกันเลยจังเลยฮะ 3 ตัวนี่คือซอสใช่ไหมครับ อะไรนะฮะ 3 ตัวคือซอสใช่ไหมครับ 3 ตัวคือแมวฮะเลี้ยงไว้ อะไรครับเนี่ยพาครอบครัวมาได้นะฮะ วันนี้เชฟขอลาไปก่อนนะครับ อ้าว มาแล้วเหรอครับ โอเคไปนะโอเคเฮลิคอปเตอร์คิ้วเคิร์ฟใครไม่ได้สั่งมานะฮะ ระวังดีๆนะฮะโอเคขออนุญาตนะฮะ ระวังเด้อ1 2 3ไปครับไปร้อนไหม ไม่ร้อน ไม่เชฟอ่ะร้อนไหม ฝึกนานไหมครับ อะไรนะฮะ ฝึกนานไหมครับแบบ ฝึ นี้ กนานไหมก็อย่างที่บอกฮะเพิ่งทำงานวันนี้ฮะเรียนคณะอะไรกันครับท่องเที่ยวนะเชฟก็ไม่ได้เรียนนะท่องเที่ยวเด็กๆชอบนะฮะ มาถึงชอบเรียนนะครับ ชอบสาวท่องเที่ยวเชฟขออนุญาตใส่เกลือนะเกลือได้ไหม ได้ครับ นิดหน่อยนะเกลือนิดหน่อยโอเคเก็บเลยแล้วกันนะ ผมเชื่อนะครับว่าเพิ่งทำงานวันนี้ครับ กินเจไหม กินครับ กินเหรอ ตอนนี้จะมาถึงหน้าเจครับ ใช่ฮะ อันนี้คือเราจะจำลองกันคือเป็นกินผักนะฮะเก็บครับปั๊บเก็บเลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมดังปักนะฮะปัดช้าๆไม่ต้องรีบนะไปเลย1 2หยุดอันนี้แตกอินเตอร์ซินไม่จ่ายไม่เคยทำอาหาร อันนี้ไม่เกี่ยวทำอาหารเลยนะอันนี้รับรองว่ากายกรรมล้วนๆโอเคไป1 2เฮ้ยถ้าหนุ่มเดี๋ยวเชฟให้ไปฟรี
4 สเต็ปเลยโอเคไหมเราครับเราถึงกันเราให้ไป4 สเต็ปเลยยังไม่สอนเลยนะครับนี่กำลังสอนนะ4 สเต็ปนะตรงลงไป1 สเต็ปที่ 2คือสไลด์สเต็ปที่ 3คือโยนส่วนอันนี้เป็นเทคนิคนะถ้ามันอยู่บนนี้ปุ๊บจะหล่นใช่ไหมให้เราผูกเอวนะเอาจริงดิพร้อมไหมครับไม่พร้อมครับไป1 2เริ่ม Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. เอาพวงเอวไปเลยแล้วกัน2 3ไปดูนะไม่เอาแล้วนะข้าวผัดนะเดี๋ยวเราจะทานข้าวไข่เจียวพวกผมคุ้มไหมครับมานี่คุ้มไหมหล่อเท่ไหมมาถึงข้าวผัดใช่ไหมครับมาถึงข้าวผัดเชฟเองโอเคทุกคนทำมินิฮาร์ดให้เชฟหน่อยมินิฮาร์ดเอาอันนั้นเฟรนโซนนะอันนี้ไม่ได้ของมินิฮาร์ดนะเรารักกันก่อนแป๊บนึงโอเคส่งมาโอเคแล้วแบบนี้เอาแบบนี้ว่าโอเคสุดยอดเลยพ่อหนุ่มหวานถึงมันขยับไปด้วยมีชีวิตชีวากันเลยทีเดียวเชียวลือนะไม่ไก่นะอันนี้เป็นไดโนเสาร์อ่ะมีของเล่นด้วยขออนุญาตนะขอท่านรถเกลือหน่อยครับท่านรถเกลือครับเนี่ยいただきますWelcome in my hotel. Welcome. Manager Yes, I'm manager.